วันนี้ทิตันมาแกะกล่องสุ่ม Demo Forest Night นะครับดูว่าทิตันจะเสี่ยงโชคได้ตัวอะไรมานะครับอาจจะได้ตัว Secret ขึ้นมาก็ได้ Secret ทิตันอยากได้มากเลยนะครับเสี่ยงมากที่จะได้หรือไม่ได้นะครับนี่มาดูกันว่าทิตันจะได้อะไรนะครับทิตันเดาว่าน่าจะได้ตัว Secret นะครับทิตันเดาแบบนั้นเลยเพราะว่า Secret เป็นหนึ่งในตัวที่หายากที่สุดเลยนะครับหายากมากสำหรับทิตันอยากได้มากนะคะมาแล้วนะครับมาแล้วนะทิตันได้ตัว Sleepy Bunny นะครับก็คือถือแครอทยักษ์นะครับอยากกินเลยครับแครอทอยากเลี้ยงกระต่ายมากเพราะว่ากระต่ายมันน่ารักนะครับมีความนุ่มนิ่มปุกปุยเนี่ยนะครับนี่เป็นตัวเมียเป็นสีชมพูนะครับนี่คือเป็นรูปหน้าตาของน้องนะครับ